2 ก้อนได้โอ้โหสวยงามมากมันชนทำช้าๆยึดมาเลยโดดไปไม่โดดนะทีนี้งามมากเต็มเลยไม่ต้องลบอะไรวะทำขึ้นได้เยอะพี่อะไรวะเนี่ยโหจริงๆโดนน้ำแล้วโดนฝนก็จะตายต้นหนาวไม่จุ่มน้ำอีกก็ได้นะเอาไปอยู่อีกทีโอเคเอา
ว่าน่าจะเอาอยู่นี่อะไรวะลองปึ๊บเนาะปากมันจะที่แน่นๆลองปึ๊บลองปึ๊บขึ้นมาแล้วก็จับมันไม่มันดันพี่มองดูเหยียบมันดันเอาหลังดันอะไรพี่เนี่ยมันดันเหยียบขึ้นมาอย่างเงี้ยมองนี้เฉยๆต้องช้าๆเลยเหยียบช้าๆเริ่มเลยเฮ้ยดูไม่อ้าปากเลยเมื่อกี้ใช่จะเหนื่อยก็ไม่เอาเลยตอนนี้นู่นอีกข้อนึงเจ็บกัดอย่างกับปลาช่อนสวยมาก
ซ่าดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้คลิปหลุด โอ้ใส่ที่ผมว่าใส่สี่นะเหรอโอ้ผมมองแล้วโอ้ยสวิงเกี่ยวเบ็ดได้มันติดสาหร่ายด้วยเหรอพี่
ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอนี่อยู่เลยเอาดิเอาดิเอาตัวไหนเร็วมาเลยไหนผมขอแก้ตัวครับ ได้แก้ตัวจริงท่านผู้ชมโอ้ประมาณ2 อะ2-3 อะหลุดแล้วหลุดจากตรงนั้นอยู่ล่างโอ้โอ้ยสาย3อยู่ท่านผู้ชมโอ้สายผมไม่ยอมครับสายผมปล่อยปลาไปตัวหนึ่งไม่ยอมครับเลาะหาจนเจอครับโอ้เดี๋ยวถอดออกหน่อยถอดใจที่ยังไม่ขึ้นเป็นน้ำพี่โอ้โหสวยสำเร็จนะคนซ้อนนะ ไม่ได้เลย โอ้3เลยท่านผู้ชมตัวแรกสายผมในบุญครับปล่อยไปแล้วน่าจะไซส์4ไซส์5นะตัวแรกโอ้เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อนครับท่านผู้ชม